ข่าวดีแชร์ได้ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์วันนี้จะพาไปสวนสัตว์ผาต้าซึ่งเป็นสวนสัตว์ขนาดเล็กตั้งอยู่บนชั้น6และชั้น7ของห้างสรรพสินค้าผาต้าปิ่นเกล้าฝั่งธนบุรีกรุงเทพซึ่งเป็นสวนสัตว์เก่าแก่ที่เปิดมานานกว่า40ปีแล้วโดยเมื่อมาถึงก็ต้องขึ้นลิฟต์ไปชั้น7และซื้อบัตรเข้าชมผู้ใหญ่120บาทเด็กที่มีส่วนสูงต่ำกว่า90เซนเข้าฟรีแต่ถ้าน้องสูงเกิน90เซนราคา80บาทถ้าเป็นชาวต่างชาติเด็ก180บาทส่วนผู้ใหญ่300บาทเปิดให้เข้าชมได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโดยภายในมีสัตว์มากมายหลากหลายชนิดให้เข้าเยี่ยมชมไม่ว่าจะเป็นนกแก้วนกเงือกนกฟลามิงโกกระรอกสัตว์กลางคืนสัตว์เลื้อยคลานเต่าและลิงชนิดต่างๆไปจนถึงกอริลลาหนูกระรอกกระต่ายแพะแกะหมีขอหมู3สีและยังมีอื่นๆอีกมากมายส่วนชั้นที่6นั้นจะเป็นโซนของสัตว์น้ำและงูชนิดต่างๆแถมยังมีโซนร้านอาหารจุดระบายสีไว้ให้บริการเด็กๆด้วยราคาไม่แพงใครที่มีเวลาว่างหรือช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่อยากไปเที่ยวในใกล้ๆลองไปเที่ยวสวนสัตว์ผาต้ากันได้เลย